เด็กเจเนอเรชัน C ดื้อไม่มีความอดทนจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ว่ามีผู้ใหญ่หลายๆคนมองว่าเด็กเจเนอเรชัน C เนี่ยเป็นเด็กที่ดื้อไร้ความอดทนไม่มีความอดทนซึ่งผมจะมาพูดครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะผมขอเรียกสั้นๆว่าเด็ก Gen Z แล้วกันเพื่อความเข้าใจที่ง่ายนะเพราะว่าเจเนอเรชันมันก็ยาวเนาะก็ขอเรียกว่าเด็ก Gen Z แล้วกันเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าคนในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยเป็นอย่างไรนะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยผมก็อยากจะรบกวนให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยอาจจะช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคนในแต่ละเจเนอเรชันกันก่อนครับว่าแต่ละเจเนอเรชันนั้นเป็นอย่างไรBaby Boomer จะเกิดในช่วงพศ2489ถึง2507จะมีลักษณะเป็นคนที่มีลักษณะจงรักภักดีต่อองค์กรมีความอดทนสูง Generation X จะเป็นคนที่เกิดในช่วงพศ2508ถึง2522จะเป็นคนที่มีลักษณะมีความอดทนสูงและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง Generation Y จะเกิดในช่วงพศ2523ถึง2540จะมีลักษณะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบทำงานเป็นทีมแต่ไม่มีความอดทนและเปลี่ยนงานบ่อยและ Generation C จะเกิดหลังจากพศ2540หรือว่าคศ1997ก็จะมีลักษณะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีสูงพัฒนาเรียนรู้ได้ไวแต่ว่าเบื่อง่ายนี่คือธรรมชาติของคนในแต่ละเจเนอเรชันครับพอเรารู้ดังนี้แล้วเนี่ยเท่ากับว่าเด็ก Gen Z เนี่ยก็คือเด็กที่เกิดหลังจากคศ1997ซึ่งหมายความว่าก็คืออายุประมาณ25-26ลงไปอันนี้คือเป็นในเชิงทฤษฎีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมมองว่าคนที่อายุประมาณ25-26ถึงอายุประมาณ30เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคนที่เป็นลักษณะนิสัย Gen Z เหมือนกันนะก็อาจจะไม่ใช่ Gen Y แท้ๆคนที่มีลักษณะ Gen Y แท้ๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นคนอายุ30ปีขึ้นไปมากกว่านะอันนี้จากที่ผมได้สังเกตนะครับผมมองว่ามันเป็นแบบนั้นซะมากกว่าเนาะ ทีนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมาเข้าใจธรรมชาติของเด็ก Gen Z กันก่อนครับผมมองว่าเราควรจะเข้าใจธรรมชาติของเด็ก Gen Z ด้วยกัน3อย่างใหญ่ๆด้วยกันครับอย่างแรกก็คือเด็ก Gen Z นั้นเกิดมาพร้อมกับความรวดเร็วครับคืออย่างนี้ครับคือเด็ก Gen Z เนี่ยเกิดมาพร้อมกับทุกอย่างที่มันรวดเร็วไปหมดไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายเทคโนโลยีต่างๆนะทุกอย่างเนี่ยมันรวดเร็วไปหมดสำหรับเด็ก Gen Z นะก็คือเราคิดง่ายๆเลยก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะส่งข้อความกันเราอาจจะต้องส่งผ่านจดหมายใช่ไหมซึ่งมันจะต้องใช้เวลาแต่เด็ก Gen Z เนี่ยเกิดมาเนี่ยก็คือโอ้ไม่แล้วครับมันก็มีโปรแกรมแชทมันก็มีทุกอย่างแล้วใช่ไหมที่มันเป็นความรวดเร็วนะก็คิดง่ายๆก็คือแบบเราอยู่หลังคีย์บอร์ดเนี่ยพิมพ์ปุ๊บไม่กี่วินาทีเราก็ส่งไปถึงอีกคนหนึ่งแล้วนะด้วยความเร็วแสงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะของเด็ก Gen Z ก็คือเขาเกิดมาพร้อมกับทุกอย่างที่มันรวดเร็วไปหมดมันเป็นเทคโนโลยีอะไรที่มันเป็นความสะดวกสบายไปหมดซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็จะตรงกับหลักการทำงานของสมองที่ว่าเรายิ่งใช้ส่วนไหนสมองส่วนนั้นจะยิ่งพัฒนามากขึ้นแล้วส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็จะยิ่งดรอปลงเพราะฉะนั้นการที่เด็ก Gen Z เนี่ยเกิดมาพร้อมกับทุกอย่างที่มันรวดเร็วไปหมดสังคมก็รวดเร็วนะครับสภาพสังคมเนี่ยก็เร็วเหมือนกันมันจึงเป็นการฝึกให้เด็ก Gen Z เนี่ยทำอะไรด้วยความรวดเร็วไปในตัวนะนี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยก็คือเด็ก Gen Z เนี่ยถูกฝึกให้ทำอะไรทุกอย่างด้วยความรวดเร็วซึ่งเมื่อทำอะไรเร็วๆแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าธรรมชาติของการทำอะไรเร็วๆเนี่ยการคิดไตร่ตรองการใคร่ครวญใช่ไหมการย้ำคิดการแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือการแบบรอบคอบอะไรแบบเนี้ยมันก็จะลดลงอยู่แล้วเพราะมันเร็วไงการตัดสินใจทุกอย่างมันเร็วไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันก็จะลดน้อยลงนี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งของเด็ก Gen Z ครับก็คือเขาเกิดมาพร้อมกับความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเขาถูกฝึกให้ทุกอย่างมันเร็วไปหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการคิดไตร่ตรองการใคร่ครวญความรอบคอบบางทีเขาก็อาจจะไม่เท่ากับคนเจนอื่นซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเขาครับโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาถูกฝึกให้มันเร็วนะมันก็เป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าพอมันเร็วปุ๊บมันก็จะการทำอะไรพวกนี้มันก็จะช้าลงใช่ป่ะไอการคิดรอบคอบอะไรพวกนี้มันก็จะน้อยลงตามธรรมดาเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วไปหมดเนาะอย่างที่2นะครับที่เป็นธรรมชาติของเด็ก Gen Z ก็คือเด็ก Gen Z เนี่ยเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบคิดนอกกรอบนะชอบคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆแหวกแนวไม่ค่อยชอบทำตามระบบอะไรหรือว่าทำอะไรอย่างที่สังคมมันมีอยู่แล้วไม่ค่อยชอบทำอะไรอย่างที่แบบคนในสังคมแบบทำกันอ่ะก็คือเด็กเจนนี้เป็นเด็กที่แบบเรียกว่าก็คือเหมือนกับว่าแบบมัน
อะไรที่มีอยู่แล้วเนี่ยฉันอาจจะแบบไม่อยากทำอะไม่อยากทำตามอะฉันอยากสร้างอะไรใหม่ๆของฉันเสียมากกว่าเป็นเด็กที่ชอบคิดอะไรสร้างสรรค์แหวกแนวอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรแบบนี้คือลักษณะของเด็ก Gen Z จะเป็นแบบนี้เนาะอะไรก็ตามที่แบบเฮ้ยแบบ Gen อื่นเนี่ยเขาทนกันมาได้เนี่ยเด็ก Gen นี้ก็จะรู้สึกว่าไม่ทนฉันต้องการสร้างอะไรใหม่ๆที่เป็นรูปแบบของฉันเองอะไรแบบเนี้ยนี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของเด็ก Gen Z ซึ่งเป็นธรรมชาติของเด็ก Gen นี้ครับก็คือเด็ก Gen เนี้ยชอบคิดอะไรสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆอะไรแบบนี้เนาะชอบคิดอะไรที่แหวกแนวนอกกรอบว่าง่ายๆคือนอกกรอบอะไรแบบนี้นะเข้าใจธรรมชาติกันก่อนนะว่าข้อที่2ก็คือเด็กเจนนี้เป็นแบบนี้ข้อที่3ก็คือเด็กเจนนี้ยังเป็นเด็กที่เป็นวัยรุ่นอยู่ครับคืออย่างนี้ครับก็คือด้วยธรรมชาติของวัยเนี่ยก็คืออายุของเด็กเจนนี้ก็คือ25-26ลงไปใช่ป่ะซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ยคือทฤษฎีทางพัฒนาการเนี่ยคนเราเนี่ยจะมีอายุช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยถึงอายุ20ปีแต่ว่าทฤษฎีพัฒนาการรูปแบบใหม่เนี่ยเขาก็ยืดให้ถึงอายุ25ปีแล้วซึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดอายุถึง25ปีก็เท่ากับว่า25ปีลงไปก็คือวัยรุ่นกันหมดเลยนั่นแปลว่าไงนั่นแปลว่าเด็ก Gen Z ก็คือเด็กวัยรุ่นแหละว่าง่ายพอเด็ก Gen Z เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยแน่นอนครับว่าวัยรุ่นเนี่ยเรื่องของอารมณ์นะเรื่องของอิโมชันนะเรื่องของพวกอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบสูงอยู่แล้วมันมีความรุนแรงอยู่แล้วเนาะแล้วก็ประกอบกันกับที่ว่าเด็ก Gen Z เนี่ยเป็นเด็กที่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเนี่ยก็คือเพื่อนจะมีผลกับเขาเยอะเพื่อนจะมีอิทธิพลกับเขาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของเด็ก Gen Z ที่เป็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไฟไหม้ฟางเป็นลักษณะเหมือนกับโรคติดต่อที่ว่าแบบเพื่อนเป็นอย่างไรฉันก็จะเป็นแบบเพื่อนต่อกันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ว่าเพื่อนอิทธิพลสูงเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นนะนั่นแหละก็คือลักษณะของวัยรุ่นเป็นแบบนี้ก็คือตามภาษานักจิตวิทยาเขาบอกว่าวัยรุ่นคือวัย storm and strain นะก็คือวัยพายุบุกแคมก็คือเป็นวัยที่แบบวุ่นวายไปหมดทุกอย่างกำลังค้นหาเอกลักษณ์ตัวเองแล้วก็แบบวุ่นวายไปหมดทุกอย่างอารมณ์มีผลเยอะเพื่อนมีผลเยอะอะไรแบบนี้แน่นอนว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของวัยนะอันเนี้ยผมมองว่าปัจจัยที่3เนี่ยมันจะลดลงเมื่อเขาโตขึ้นนะแต่ว่าด้วยลักษณะปัจจุบันของเด็ก Gen Z ก็คือยัง25-26ลงไปกันอยู่มันก็คือยังวัยรุ่นกันอยู่นั่นแหละเนาะโอเคผมอยากให้คุณเข้าใจธรรมชาติของเด็ก Gen Z 3อย่างนี้ด้วยกันก่อนครับทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงอยากให้คุณเข้าใจธรรมชาติของเด็ก Gen Z ก็เพราะว่าการเข้าใจธรรมชาติของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจสิ่งนั้นมากขึ้นลดปัญหาน้อยลงลดช่องว่างให้มากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้ปัญหาต่างๆหรือความไม่เข้าใจกันเนี่ยมันลดน้อยลงการที่คุณเข้าใจเขาเนี่ยสุดท้ายคุณจะพบกับความจริงที่ว่าสุดท้ายเนี่ยเด็ก Gen Z เนี่ยไม่ได้ดื้อครับแค่ว่าคุณไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของเขาแค่นั้นเองคุณอาจจะใช้ตัวคุณเองมาตัดสินเขาว่าเขาเป็นแบบนี้เขาเลยดูดื้อเพราะว่าคุณใช้เกณฑ์ตัวเองมาตัดสินเขาแต่ถ้าเกิดคุณมองเขาอย่างเข้าใจเขามองเขาด้วยเลนส์ในมุมแบบเดียวกับที่เขาเป็นผมมองว่าถ้าคุณเข้าใจแบบนี้นะคุณก็จะพบว่าเขาไม่ได้ดื้อแค่เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเขานะเมื่อเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าเรื่องของการไว้ใจกันเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะดียิ่งขึ้นปัญหาต่างๆก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของเขาเนาะซึ่งผมมองว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยการที่เราจะเปิดใจเข้าใจเขาเนี่ยผมมองว่าผู้ใหญ่อาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาซะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าผู้ใหญ่โตกว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าเนาะก็ผู้ใหญ่อาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหาเด็ก Gen Z ซะมากกว่าด้วยซ้ำด้วยลักษณะของเด็กที่ยังเป็นเด็กอยู่เนาะ ก็ผมจึงมองอย่างนี้ครับว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจเข้าใจธรรมชาติของเด็ก Gen Z นะแล้วเราจะพบว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วเราจะพบว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ดื้อแค่เราไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของเขาแค่นั้นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยมาถึงคำถามสำคัญครับกับคำถามที่ว่าแล้วเด็ก Gen Z เนี่ยไม่มีความอดทนจริงไหมจากที่ผมได้รู้จักกับเด็ก Gen Z มาพอสมควรเนี่ยผมก็พบว่าไม่จริงครับเด็ก Gen Z ก็มีความอดทนครับขึ้นต้นว่ามนุษย์ก็อดทนเป็นกันทุกคนครับ แต่ว่าสิ่งที่เด็ก Gen Z เป็นเนี่ยจะต่างกับคน Gen อื่นก็คือเด็ก Gen Z เนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเขาจะอดทนไปเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่ต่างจากคน Gen อื่นคน Gen อื่นอาจจะมีลักษณะที่ว่าแบบเขาให้ทนเนี่ยก็ทนไปอะไรแบบนี้นะแต่ว่าคนที่เป็นเด็ก Gen Z เนี่ยจะไม่ใช่เด็ก Gen Z ส่วนใหญ่ก็คือฉันจะทนไปเพื่ออะไรนะทนไปแล้วมีประโยชน์อะไรกับตัวฉันอะไรแบบนี้นี่คือลักษณะของเด็ก Gen Z จะเป็นแบบนี้นะคือผมเข้าใจอยู่ว่าด้วยลักษณะของ Gen Z เนี่ยผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเด็ก Gen Z เนี่ยไม่มีความอดทนเลยทำงานแป๊บเดียวก็ลาออกทำงานอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ลาออกไม่ชอบไม่อดทนหรือว่าเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยทำการบ้านอะไรไม่ได้ดั่งใจไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบการบ้านนี้ก็ไม่ทำอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบอะไรก็ไม่ได้เป็นดั่งใจสักอย่างแล้วไม่เอามันดูไม่มีความอดทนอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยคือในมุมมองของผู้ใหญ่เนี่ยผมเข้าใจครับว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมองในลักษณะที่ว่า
ก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าเกิดทนไปอีกนิดนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องดีๆก็ได้นะเหมือนกับที่ฉันเคยทนมานะอารมณ์ประมาณว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมองว่าฉันมีประสบการณ์ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนอะไรแบบนี้นะโดยที่ผู้ใหญ่อาจจะลืมไปว่าน้ำร้อนที่ผู้ใหญ่อาบเนี่ยมันคนละหม้อกับเด็กยุคนี้ผมให้คิดเล่นๆก็ได้ว่าน้ำร้อนที่ผู้ใหญ่อาบมันเนี่ยยุคนั้นมันมี IG น้ำร้อนจำพวก IG น้ำร้อนจำพวก TikTok อะไรพวกนี้ไหมไม่มีนะยุคนั้นไม่มีอะไรอย่างงี้นะแต่น้ำร้อนในยุคนี้มันมีเพราะฉะนั้นมันคือน้ำร้อนคนละหม้อกันนะอันนี้ให้คิดเล่นๆเฉยๆนะก็คือจะพูดเฉยๆครับว่าบางครั้งเนี่ยประสบการณ์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะด้วยยุคด้วยวัยที่มันต่างกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะมาแบบทดแทนกันได้ตรงๆหรือว่าเอามาคิดได้ตรงๆอะไรแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยมองครับว่าก็คือผมอยากให้มองว่าแบบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความอดทนนะแค่ว่าที่สำคัญก็คือเขาจะทนไปเพื่ออะไรเนาะนี่คือลักษณะอย่างหนึ่งของเด็ก Gen Z ก็คือเด็ก Gen เนี้ยก็คือมันจะมีลักษณะที่ว่าแบบเวลาเขาจะอดทนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะคิดครับว่าสิ่งที่ฉันทนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรต่อตัวฉันมันมีอนาคตสำหรับฉันไหมอะไรแบบเนี้ยถ้าสิ่งนั้นน่ะมันไม่มีอนาคตต่อตัวฉันเลยมันไม่มีประโยชน์อะไรต่อตัวฉันเลยอะไรแบบนี้เนาะ มันแบบไม่ได้ช่วยทำให้ฉันดีขึ้นชีวิตฉันดีขึ้นอะไรเลยมันไม่เห็นแสงสว่างอะไรในตัวฉันเลยอะไรแบบเนี้ยตัวฉันไม่ได้มีแสงสว่างมันไม่เห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์อะไรเลยในชีวิตฉันอะไรแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทนไปทำไมอะไรแบบเนี้ยเสียดายเวลาเสียดายพลังงานนะสู้เอาเวลาเนี่ยไปทนกับสิ่งที่ควรจะต้องทนจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนี่คือความคิดของเด็ก Gen Z มักจะคิดแบบนี้กันครับเนาะเพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้ ถามว่าเราจะมีวิธีมัดใจเด็ก Gen Z ยังไงง่ายๆเลยครับคุณจะต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้สอนเขาอย่างไรก็ได้นะถ้าคุณทำงานกับเขานะหรือว่าคุณสอนหนังสือเขาอะไรแบบนี้นะง่ายมากเลยครับคุณจะต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ด้วยการบอกเหตุผลที่เขาสมควรจะต้องอดทนครับว่าเขาทนไปแล้วมันจะมีผลดีต่อชีวิตเขาอย่างไรเขาทนไปแล้วเขาจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาอดทนอย่างไรอะไรแบบนี้นะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะมัดใจเด็ก Gen Z ได้ครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณหาเหตุผลที่ดีพอนะมัดใจเด็ก Gen Z ได้แน่นอนมัดใจเด็ก Gen Z ได้แน่นอนครับถ้าเกิดคุณหาเหตุผลที่ดีพอนะว่าแบบเขาควรจะทนไปเพื่ออะไรนะหาเหตุผลที่ดีพอสำหรับเขาหาเหตุผลที่ตอบโจทย์ต่อตัวเขาได้ผมมองว่ามัดใจเขาได้แน่นอนนะแล้วคุณจะเห็นเลยว่าเด็ก Gen Z เนี่ยก็อดทนเก่งนะเขาอดทนเป็นนะครับถ้าอดทนเพื่ออนาคตถ้าอดทนในสิ่งที่ควรจะต้องอดทนสำหรับเขานะเขามองว่าเฮ้ยสิ่งนี้เขาควรต้องอดทน เขาอดทนได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจเด็ก Gen Z มากยิ่งขึ้นนะครับธรรมชาติของคนแต่ละเจนจะไม่เหมือนกันเด็ก Gen Z จะทำอะไรเร็วไปหมดชอบคิดสร้างสรรค์ชอบคิดนอกกรอบนะนี่คือธรรมชาติของเด็ก Gen Z และเด็ก Gen Z เนี่ยเป็นเด็กที่จะอดทนต่อเมื่อเขาเห็นว่าสิ่งนั้นควรจะต้องอดทนนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาเหตุผลที่ดีพอว่าเขาจะอดทนไปเพื่ออะไรมีประโยชน์ต่อตัวเขายังไงเพื่อมัดใจเขา ผมรับรองเลยว่าคุณจะได้เห็นความอดทนของคน Gen Z แน่นอน ผมรับรองเลยนะครับว่าเขาจะทนสิ่งนั้นแน่นอนครับถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันตอบโจทย์ต่อตัวเขาได้ครับหวังว่าคุณจะเข้าใจธรรมชาติของทุกคนมากยิ่งขึ้นนะครับคุณก็จะเข้าใจธรรมชาติมากยิ่งขึ้นว่าเขาไม่ได้ดื้อเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่อดทนเนาะสุดท้ายเนี่ยเรามาปรับความเข้าใจกันดีกว่าเนาะเรามาแบบหาวิธีแบบปรับความเข้าใจร่วมกันนะแล้วมันจะลดปัญหาต่างๆได้ครับความสัมพันธ์ทุกอย่างก็จะดียิ่งขึ้นครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านครับขอบคุณครับ